สนุกเกอร์ตัวที่เราอยู่ที่จันทบุรีโรงงานนิสคิวครับเจอผู้ชายคนนี้ สวัสดีครับ โปรในระดับดิวิชั่น1เรียกโปรได้ไหม ก็ท็อปไฟดีกว่าครับ ท็อปไฟอันดับเท่าไหร่แล้วล่าสุด อันดับ 5 ครับอันดับ แล้ววันนี้ใส่เสื้อบุรีรัมย์ 5 บุ ด้วย รีรัมย์ครับ ทำไมแฟนคลับเหรอ ไม่เสื้อมันสวยดีครับบุรีรัมย์ แต่สวยนะ เสื้อเขาสวย สีมัน เสื้ เข้ม อ นะ เขาสวย วันนี้ก็คือเคยถ่ายไมค์คิวท็อปไปแล้ว ใช่ครับคน วันนี้ คนดูเยอะมาก อยากรู้ว่าท็อปทำอะไรบ้างนอกจากแข่งสนุกในระดับดิวิชั่น1ก็ตอนนี้ก็จะมีการคัดเลือกไม้ปลายไปขายจากโรงงานนิชคิวครับก็ทำกับอาจารย์กุ้งก็คือจะเป็นการเลือกไม้ปลายในสไตล์ของตัวเองนะที่ตัวเองชอบเลือกซื้อเก็บไว้ แล้วก็ขายรุ่นพวกอันติเมทกราวิตี้อะไรครับแต่ส่วนมากผมก็จะแนะนำลูกค้าว่าให้ลองในให้รู้ความแตกต่าง เพราะเราจะไปบอกได้ไม่ได้ว่ารุ่นนี้ดีรุ่นนี้ดีรุ่นนี้ดี ให้เขาได้ลองได้สัมผัสของทางนิชคิว เดี๋ยวนะ ร้านของเฟอร์นิเจอร์อ่ะก็ยังขายอยู่ใช่ปะ ยังขายอยู่ครับแต่เมื่อก่อนอาจจะมีหลายสาขาตอนนี้เหลือแบบว่านิดหน่อยเพื่อว่าให้ดูแลทางแม่คุณแม่ไปครับให้แม่เขาขายไปกินใช้ไป เฟอร์นิเจอร์นี่เป็นเขาเรียกอะไรนะไม้จริงหรือว่าไง เป็นตอนแรกเป็นไม้จริงแล้วก็อลูมิเนียมครับตอนนี้ก็จะเอียงไปทางอลูมิเนียมครับเพราะว่าแม่กับคนงานเหลือ2คนมันก็จะยกกันไม่ค่อยไหวแล้วครับ อยู่ตรงไหนชื่อร้านอะไรครับ ท็อปเฟอร์นิเจอร์ครับ ท็อปเฟอร์นิเจอร์ ใช่ครับ แล้วช็อปเจริญนี่ของคุณปะ ไม่ใช่ครับ อ๋อไม่ใช่นะท็อปเฟอร์นิเจอร์ ใช่ อยู่ ครับ ตรงไหนเขาเรียก อ อะไร ยู่เขาเรียกว่าท่าหลวงครับท่าหลวงบนครับอยู่ก่อนถึงวัดท่าหลวงบน ไกลจากอำเภอเมืองไหมหรือ ไกลอยู่ หรอ ไกลครับใช่แต่เมื่อก่อนจะเปิดตามสาขาตามถนน อ๋อ ใหญ่ เปิดหลายสาขา ใช่ครับ อากาศโตแบบเป็นเซเว่นเลยใช่ไหม ใช่ครับแต่โควิดนะฮะ อ๋อแต่ตอนนี้ก็คือมาทำเกี่ยวกับไม้คิวเนี่ย ใช่ครับไมคิว อย่างวันนี้ก็คือท็อปก็เข้ามาดูแลลูกค้านะ ใช่ครับ อ่ะขั้นตอนที่ท็อปมาที่โรงงานอาจารย์กุ้ง มาตามหาสมมติมีผมก็ได้ ครับ ผมอยากได้ไม้คิวสักด้ามอ่ะสิ่งที่ท็อปจะดูก่อน สิ่งที่ผมจะดูก่อนผมจะดูเส้นข้างนะครับ เอาไม่ดูลูกค้าก่อนเหรอ อ๋อ หมายถึงว่า จะผมต้องบอก หมายถึ สเปคไหม อย่างลูกค้าจะมาบอกว่าเขาสูงขนาดไหน อ๋อ แล้วก็ผมก็จะดูช่วงแขนช่วงอะไรเขาว่าเขาเหมาะกับคิวขนาดไหนนะครับแล้วก็ถามเขาว่าแทงเบาแทงแรงไหมอะไรอย่างเงี้ยดูความที่เขาจะแทงหรือบางทีก็ ผมจะยึดสไตล์ของผมเป็นหลักเพราะว่าพวกผมมั่นใจว่าไม้ตัวเนี้ยมันดีอ่ะลูกค้าเอาไปแทงก็ต้องดี ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะ ใช่ครับ คือไม้ที่ดีสำหรับผมอ่ะก็คือ10 คนแทงนี่ก็ต้อง9หรือ10 ใช่ คน ครับ ต้อง เพ ดี ราะว่า นะ เราอาจจะไม่ได้ใช่ความคิดเห็นส่วนตัว มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าทักษะที่เราซ้อมมาแล้วเรารู้สึกว่าไม้ตัวเนี้ยมันออกลูกนี้ได้ ไม้ตัวนี้ออกลูกนี้ไม่ได้ลูกได้อะไรเงี้ยเราก็จะคำนวณอย่างไม้ตัวไหนมันทำไม่ได้เราก็ไม่แนะนำให้ลูกค้าซื้อ อืม ใช่ครับ แล้วเสร็จแล้วท็อปก็จะเข้ามาคัดมาหาไม้ปลาย ใช่ครับมาหาไม้ปลายแล้วก็อย่างไม้ปลายที่เราจะเห็นกันอยู่ตรงเนี้ยก็คือจะเป็นไม้ปลายที่อาจารย์กุ้งเขาได้คัดไว้แล้ว อ๋อ ใช่ทีเนี้ยผมอาจจะต้องหาไม้ปลายที่อาจารย์กุ้งยังไม่ได้คัดไว้ เพราะว่าอาจารย์กุ้งก็จะแบบว่า ของสวยใครต้องได้ก่อน จะมาแย่ง ท็อปชอบมาแย่งไหม ไม่เชิงแย่งครับ เชิงเอาไปก่อนเฉยๆครับ แค่ว่าถ้าสมมุติว่าแกเลือกไว้แล้วเนี่ย ผมก็จะบอกอาจารย์ว่าผมขอได้ไหมถ้าเขา คือ ให้ เราขออนุญาตก่อนว่า อันนี้ได้ไหมมีคนจองให้ยัง ใช่ถ้าอาจารย์ ะ บ ไ อกมีลูกค้าแล้ว อาจารย์ก็ต้องหาตัวใหม่มาแทน อืม เพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างผมจะชอบสไตล์ไม้แบบเนี่ยครับสอดเล็กๆ เส้นข้างตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะไปลองแทงก่อน ก็คือเส้นข้างถี่ๆ ใช่ ป่ะ ครับ อ๋อท็อปก็จะชอบแบบนี้ ใช่ครับในแบบเนี้ยจะเป็นหลักๆเลยที่ผมชอบ ผมก็เชื่อว่ามันเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไม้ตัวเนี้ยมันดีอะไรเงี้ย องค์ประกอบในความคิดของท็อปอะไม้ปลายที่ดีจะต้องมีคุณลักษณะยังไงบ้าง อย่างที่เขาบอกกันว่าอาจจะเป็นน้ำหนักของไม้โอเคมันธรรมชาติอยู่แล้ว น้ำหนักไม้ดีอะไรดีมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีมันก็ต้องมีการถ่วงตะกั่วกันเข้าไป เพื่อให้มันบาลานซ์และสมดุลนะครับสำหรับผมอะเพราะว่าเราจะไปแทงฟิลแบบลอยๆอย่างเดียว ลูกค้ามันก็ไม่ชอบ อืม ใช่ครับ ผมจะชอบประมาณนี้ อย่างอันนี้เป็น2แกนนี่เนาะ ใช่ครับใช่ครับ แล้วท็อปจะต้องเป็นแกนเดียวไหม สำหรับผมอ่ะมันจะมีแค่บางตัวเท่านั้นนะครับผมยึดไม้ปลายเป็นหลัก ถ้าไม้ปลายดี แกนต่อก็แทงดีครับ ไม้ปลาย ไม้ปลายดี
ใช่ถ้าเราเจอแกนเดียวแต่แกนเดียวมันค่อนข้างอ่อนบ้างอะไรบ้างเราเอาออกมาทำมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแล้วก็ความสมเหตุสมผลผมก็มันขึ้นอยู่กับไม้ปลายจริงๆอย่างที่ผมได้เรียนรู้จากเขามานะครับมันขึ้นอยู่กับไม้ปลายแล้วผมก็แต่ก่อนที่ผมจะทำผมลองแทงก่อนอยู่แล้วอ๋อใช่ไม่ดีเราก็คุยกับอาจารย์กุ้งว่าอาจารย์ตัวนี้มันเป็นอย่างนี้นะอาจารย์กุ้งก็จะเลือกแรงค์ในการขายของเขาให้เพราะเขามีหลายรุ่นอ๋ออาจารย์กุ้งก็จะบอกว่าอันเนี้ยอยู่ในเกรดอะไรใช่ครับเขาจะเป็นคนฟิกไว้ก่อนเลยเพราะเขาจะเป็นคือไม้ปลายเขาจะเห็นก่อนแล้วเขาจะเขียนไว้ว่านี่ A นะนี่ B นะนี่ A ไฟนะนี่ 3A นะเขาจะเขียนไว้ก่อนเขาจะมีแรงค์ของเขาในการทำใช่ครับโอ้อันนี้เกรดอะไรไม่รู้ก็ต้องคัดอยู่หน้าร้านใช่ครับแต่จริงยังมีเยอะเลยนะเขาก็ต้องมาดูอีกทีเพราะว่าเนี่ยมันยังมองไม่ออกแล้วไหนเป็นด้ามดำส่วนใหญ่ลูกค้าของท็อปอ่ะจะเป็นด้ามดำหรือว่าใช่ครับก็มันจะเป็นด้ามดำเพราะว่าคือคนเขาเรียกว่าอะไรนะมันง่ายต่อการทำต่อไปเรื่อยๆครับมันสามารถแปะจำปาเพิ่มได้ทำ12จำปาทีหลังก็ได้ทำอะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นรุ่นของผมเองผมก็จะขายด้ามดำซะส่วนใหญ่ เพราะว่าอะไรราคาแพงเหรอใช่ครับมันได้ราคาผมว่า 27,000 30,000แล้วแต่จะใช้เป็นแกนเสียบอย่างเดียวนะครับแกนเสียบกับแกนเดียว2อย่างแกนต่อจะไม่ได้ใช้แกนเสียบไม่น่าจะได้มีแบบให้ดูในนี้แกนเสียบหมายถึงยังไงนะเหมือนจำปาแหลมเหรอใช่ครับจำปาแหลมเสียบกันเข้าไปก่อนใช่ครับคือแกนต่อเราไม่ได้ใช้หรอก็ใช้สำหรับบางตัวเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นของผมที่ผมทำขึ้นมาจะใช้เป็นแกนเสียบกับแกนแล้วตัวที่ท็อปมาเลือกนี่แปะป้ายพิเศษรุ่นท็อปอะไรมีไหมหรือว่าก็มีครับมีชื่อว่าอะไรอ่ะเป็น power sharp ครับ power sharp ใช่ครับสำหรับผมก็แปลตรงตัวเลยเป็นไม้ที่มีพลังแค่นั้นเองมันก็เริ่มจากผมแทงผมชอบผมใส่ป้ายขายแต่ผมแทงแล้วผมไม่ชอบผมก็ปกติผมก็จะเก็บไม่ได้บอกว่าแยกขั้นว่าตัวไหนดีกว่ากันคือผมจะขายเฉพาะไม้ที่ผมชอบเป็นรุ่นนั้นอะไรแค่นั้นเองเอาในเอกลักษณ์ของตัวเองแค่นั้นเองเห็นบอกว่าล่าสุดมีลูกค้าไม่รู้คนไทยหรือต่างประเทศนะครับที่เนี่ยท็อปจะเอาไปส่งเนี่ยครับเขาสั่งไม้คิวด้ามเท่าไหร่นะ100,000 กว่ามีตัวหนึ่งเป็น180,000ครับแล้วก็ตัวหนึ่งตัวละ60,000ครับเหรอใช่ครับใช่โหนี่ก็ต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษดิจริงๆแล้วตามง่ายๆเลยผมก็ขายตามความสวยไปเลยใช่ครับถามหน่อยดิเรื่องความสวยอะของลูกศรในสายตาท็อปอะอันไหนที่เรียกว่าสวยสำหรับผมล่ะก็5 สอนถึง7 สอนเดี๋ยวไปดูตู้นี้นะอันนี้คือตัวของตัวท็อปของอาจารย์กุ้งนะใช่ครับใช่เนี่ยอันไหนที่คือมันสวยนะเนี่ยนี่คือตัวคัดทั้งนั้นเลยตัวท็อปถ้าผมมองถ้าเป็นสไตล์ท็อปอะนี่ครับจะเป็นอย่างนี้เลยสอนเล็กๆเรียงขึ้นไปนี่ครับจะเป็นสไตล์นี้ด้ามที่3จะกว่าใช่ครับจะเป็นสไตล์นี้ใช่ความสวยของผมแล้วก็แต่ระยะทั่วไปที่เขามองกันก็จะเป็น5 สอนอยู่แล้ว5 สอนมันเป็นระยะที่แบบทุกคนต้องการคือลูกค้าจะต้องการ5 ถึง 7ครับแต่ถ้าได้5ก็ดีจะเป็นประมาณนั้นแล้วเนื้อต้องอย่างเงี้ยครับต้องขาวไหมนี่บางทีมันมีแบบว่าเนื้อของไม้เนี่ยมันจะมีความนวลนี่สวยๆนั้นเลยนะใช่แกไม่ค่อยให้ยุ่งเท่าไหร่ครับแกไม่ให้ยุ่งก็ต้องรอจังหวะที่แกไม่อยู่แกจำได้ แกมีกล้องใช่ครับเนี่ยเนื้อมันจะนวลมันจะละเอียดเนื้อมันจะแน่นๆใช่ไหมนวลละเอียดเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็จะจับก่อนจะจับชอบก่อนจะเป็นอย่างนี้เลยแล้วความแข็งอะครับความแข็งของไม้มีสไตล์ยังไงสุดท้ายแล้วผมยังไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องแบบตีตอนที่มันเป็นแบบยังไม่สำเร็จรูปผมจะให้เขาเข้าดำก่อนเข้าดำเสร็จไซส์ใกล้เคียงคือประมาณ10แล้วผมก็มาลองเทสลองตีลองความแข็งนะลองเทสนี่ลองเคาะเฉยๆยังไม่ได้เอามาแทงใช่ไหมบางทีก็ติดหัวเฉยๆไม่ใส่ทองเหลืองแล้วก็แทงครับมันรู้ใช่ไหมว่าฟิลลิ่งมันเป็นยังไงรู้ครับรู้แต่จริงๆแล้วช่างก็จะเป็นคนช่วยซะส่วนใหญ่ครับพวกพี่ๆที่เขาจะแนะนำจะคอยแนะนำตลอดเลยครับเนี่ยสวยๆงั้นเลยเนาะของแกเก็บไว้อย่างนี้คืออาจารย์กุ้งไม่ปล่อยให้ท็อปเลยใช่ไหมก็ปล่อยครับแต่ก็
ก็ต้องมีราคา ต้องมีราคาครับ ผมเคยจะซื้อแกตัวหนึ่งครับ แต่ไปแล้ว เนี่ยดูดิจำปาเพียบเลยอ่ะนับไม่ถูกเลย ใช่ยิ่งสอนเล็กๆอย่างนั้นนะถ้ามันตึงๆนะใครหยิบออกไปก็ต้องแทงดีถ้ามันตึงนะแบบตึงในที่นี้คือมันไม่ มี ยุบ ตก ย่า โป่ง ไม่ ตะ อ่อน เกียบด้วยนะ เดือนหนึ่งก็มีรายได้จากตรงนี้ ใช่ครับ เหรอ ก็มีบ้างครับมีแต่ก็ไม่ได้เยอะบ้างถ้าเยอะมากเท่าไหร่ครับมี พอดีอาจารย์กุ้งนั่งอยู่ตรงนี้เลยเราไม่พูดเยอะไม่ได้ ใช่ครับ แต่เดือนหนึ่งผมก็มีแบบอาจารย์ผมก็ซื้อแบบเดือนหนึ่ง10 กว่าตัว ซื้อ10 กว่าตัวอย่างเงี้ย20 ตัวครับ โอ้ก็เยอะนะ อย่างเมื่อกี้ผมก็เลือกไว้20 ตัว ผมก็มาจ่ายมาจำไว้ก่อนเลย แต่ก็คือสิ่งที่คุณลงทุนก็คือประสบการณ์การเป็นนักกีฬาความสามารถการเป็นนักกีฬา ครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยผมจะคัดคิวได้เก่งอะไรขนาดนั้น แต่ผมลองแทงทุกไม้ทุกลูก และราคาถ้าอยากให้ท็อปอะหาไม้คิวให้อะ ครับ ต้องมีงบประมาณตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไป สั่งคัดขึ้นไปก็จะประมาณเริ่มต้นที่ 20,000ครับ อืม เป็นดำนะครับ เริ่มต้นที่ 20,000เลยใช่ครับ จนถึงอินฟินิตี้ 50,000ใช่ครับสูงสุดของผมก็ เคย ขาย ขา อย ยู่ประมาณ เท่าไหร่ 60,000ครับ อ้าวแล้วที่แสนกว่านะ 100,000 กว่ามันเป็น3ตัวไงครับ อ๋อ ใช่ครับ3ตัวรวมกัน สูงสุดคือ60,000เท่าไหร่ ใช่ครับ60,000ท้วนครับตัวเดียว อ๋อดำด้วย ดำ โอ้โคตรโหดเลยนะเนี่ย ตัวนั้นมันสวยจริงครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันแล้วมันเป็นไม้ยุคแรกๆด้วยครับ ที่ผมเก็บไว้ใช่ แต่บางทีลูกค้ามัน walk in เข้ามามันแทงได้ แล้วมันเห็นมันก็ซื้อบางที12 จำปา หน้าร้านเขาขายอยู่ 30,000 กว่าอะไรเงี้ยเราก็ตั้งไว้ 45,000 เพราะเราก็พูดตามตรงว่าเราคัดตั้งแต่ด้ามยันปลายอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามาขายเท่าหน้าร้านอะหน้าร้านเขาจะขายยังไงอะไรเงี้ยเราก็ต้องขายแพงกว่าหน่อยเพราะว่าเราเลือกวัตถุดิบที่ดี แล้วถ้าจะอยากจะสั่งไม้คิว ครับ ให้ท็อปหาให้ทำให้เนี่ยติดต่อยังไงอ่ะ ติดต่อ Facebook ส่วนตัวได้เลยครับ พงศกรจงใจรักครับ เอา เป็นภาษาอังกฤษ เอาเฟซบุ๊กนะ ใช่ครับ เป็นส่วนตัวได้เลยครับ แล้วก็ส่วนมากบางทีลูกค้าทักถามทางเพจอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อทางเพจได้เลย หรือขึ้นคำว่า Need Q มันจะมีให้เราเลือกประมาณ 3-4 เพจทักเข้าไปได้เลย มันจะคล้ายๆกัน เพราะบางทีผมก็จะวิ่งแค่โรงงานจันทร์กับโรงงานร่มเกล้าซอย 5 อ๋อร่มเกล้า วิ่งอยู่2โรงงานเนี่ยครับใช่ไม่ได้ไปที่ไหนไกลเลย ก็ถือว่าเป็นกลายเป็นอาชีพของคุณได้เลยเนาะ ก็แทบจะเป็นอะไร เป็นรายได้ได้เลยนะ ใช่ครับ ไม่ได้รายได้พิเศษนะ จริงจังเลยเนาะ ก็จริงจังครับจริงจังเพราะว่ามันเป็นความฝันตั้งแต่เด็กแล้วครับแบบอยากมีไม้ปลายเก็บไว้อะไรเงี้ยอยากเก็บไว้ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อย ก็ใครสนใจนะ อยากสั่งไม้คิว แบรนด์นิชคิวนะครับ เลือกคัดพิเศษโดยท็อปจันนะก็นี่ครับ ผู้ชายคนนี้ครับ แต่ถ้าใครอยากได้พิเศษกว่าต้องติดต่อคนนู้นครับ คนนู้น ถ้าอยากได้พิเศษเรื่อยๆก็บอกคนนู้นด้วยครับ โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ